ม่เจ้า นี่ของเลยครับเนี่ยยายบ้านนี่จะไปกี่วันครับเนี่ยกล่าวว่าจะไปเป็นคนก่อกูดเลยใช่ไหมน้ำดื่มลงล่างแบบนี้น้ำดื่มเดี๋ยวผมนี่พี่บีลงไปอยู่ข้างล่างแล้วนะครับจัดของกันครับตอนนี้เฮ้ยไม่นั่งเหรอเพราะว่าข้างบนมีเยอะเลยค่ะข้างบนมีเยอะเลยค่ะพี่นี่พี่โหน่งครับนี่กะไม่ไปซื้ออะไรของเขาเลยใช่ไหมครับไม่ไปอุดหนุนเขาหน่อยเลยเหรอครับอันนี้ไม่รู้ใครเอาวะดูโลโก้ก็รู้ครับว่าของใครโอ้โหเยียบนะครับเบียร์ไหมเบียร์ไหมเบียร์ไหมฮะเบียร์นี่ก่อนไหมเอามาอ๋อนี่เบียร์นี่ต้องไว้ข้างล่างด้วยเหรอพี่โหน่งแช่ไว้แล้วแช่ยังเพียบเลยฮะแช่ไปแล้วเพียบแล้วนี่สำรองพี่โหน่งครับไว้ข้างเดียวมันจะเอียงข้างไหมครับเอียงครับเดี๋ยวทางนู้นต่อเดี๋ยวคนไปนั่งฝั่งนู้นด้วยไม่เดี๋ยวจับทางนู้นด้วยอ๋อเรามีสองฝั่งใช่ไหมพี่โหน่งเดินทางครับวันนี้เราไปที่ระยองกันก่อนนะครับแล้วเราค่อยกระเถิบไปเรื่อยๆค้างระยอง1 คืนนะครับแล้วเราก็เที่ยวหมู่เกาะระหว่างทางด้วยเกาะจวงเกาะอะไรสวยมากแต่เกาะจวงยังไม่เคยไปนะเคยไปแต่เกาะจันทร์วันนี้อากาศใช้ได้นะพี่โหน่งครับตอนแรกคิดว่าพายุจะมาก็ยังไม่เท่าไหร่นะพี่โหน่งใช่หรือว่ามันจะออกไปทางนู้นเพราะว่าทางนี้มันโดนเขาบังอยู่ใช่นะครับลมถ้าว่าลมมันมาทางนี้นะครับเราจะขับให้เขาบังไปเรื่อยๆใช่ครับเป็นแผนของเรา แต่ตอนนี้เรือเราเสียเปรียบเขาหมดเลยพี่โหน่งครับคือให้ไปแค่เครื่อง150เนี่ยความเร็วสู้แซดดอ150ไม่ได้เลยเรือมันเล็กกว่ากันเยอะครับนะครับสำคัญเราบรรทุกสินค้ามาด้วยเยอะมากเทียบเยอะของกินเสบียงน้ำแข็งเรือใหญ่กว่าเครื่องเล็กกว่าบรรทุกเยอะกว่าคนเยอะกว่าทุกอย่างเยอะกว่าหมดเลยครับถ้าช้ากว่าเป็นเรื่องธรรมดาครับตอนนี้ปัญหาคือน้ำมันเราจะต้องหมดมากกว่าเขาด้วยเพราะเราใช้รอบสูงกว่าเขาใช่เพราะว่าของเราเยอะฮะเดี๋ยวเราช่วยกันกินเดี๋ยวเราช่วยกันกินให้หมดกินหมดปุ๊บก็จะเบาขึ้นมาอันนี้คือเวลาคนซื้อเรือก็ต้องเผื่อตรงนี้ด้วยนะครับอย่างสมมติว่าผมบอกว่า150มันวิ่งได้โอเควิ่งได้ตัวเดียวคนเดียวหรือว่าไปเรือที่เขาเรียกอะไรแรงม้าพอกันใช่ครับมันไปได้แต่พอวิ่งกับเรือลำใหญ่ๆแรงม้าเยอะๆเนี่ยเราจะเสียเปรียบนะครับแต่ว่าก็ยังเกาะไปกันได้อยู่ใช่ครับเรื่องบรรทุกเรื่องน้ำหนักเนี่ยต้องคำนวณกันให้ดีในการเลือกซื้อเครื่องยนต์แรงม้าที่เหมาะสมนะฮะถ้าเราเล่นแบบแค่2 คนตายายไม่เป็นไรแต่ถ้าเรามีพักพวกเยอะเพื่อนเยอะญาติเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะเราก็ต้องเลือกเครื่องที่ใหญ่ขึ้นหน่อยไปทริปแบบนี้เรือเยอะๆอย่างเงี้ยเราก็ต้องดูว่าเฮ้ยเราตามเขาไหวไหมใช่ครับนะครับเพราะว่าเครื่องยนต์เนี่ยมันกินน้ำมันในรอบสูงใช่มันจะไม่กินน้ำมันในรอบที่กลางๆนะมันจะประหยัดแต่ถ้าเมื่อไหร่เราเร่งรอบสูงพวกนี้กินเกือบ2 เท่าเลยกินเยอะอย่างเครื่องตัวนี้มันรอบมันอยู่ที่ 5,200 ตอนนี้ผมวิ่งใช้รอบอยู่4,500แล้วเกือบสุดแล้วใช่ครับผมยังไม่กล้ากดไปนู่นเดี๋ยวหวบเดี๋ยวประหยัดไว้ก่อนประหยัดน้ำมันไว้ก่อนเดี๋ยวใกล้ๆค่อยอัดแต่ว่าไปไม่ไกลนะครับน้ำมันมันมีที่เติมอยู่แล้วแหละวันนี้เราไปไหนเนี่ยพี่บีเราจะเที่ยวอยู่แถวๆนี้ครับผมอยากให้ทุกคนรู้ว่าถ้าสมมติมีเรือแล้วเนี่ยเรามาจอดเรือพัทยาเนี่ยเราสามารถเที่ยวเงี้ยวันเดย์ทริปได้เลยเพราะแรกคืนนี้เราแค่นอนแค่ระยองนะครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยไปเกาะช้างเดี๋ยวเราไปดูเกาะแรกเราจะไปเกาะไหนกันโอเคครับผมเยี่ยมตอนนี้เราถึงแล้วครับเกาะจานพี่โหน่งให้เกาะที่ผมว่าสวยที่สุดแล้วชอบมากแต่เที่ยวแถวนี้มาเขามีอ่าวเขาไม่จอดนะไปนะแต่ว่าเขาไม่ให้ขึ้นหาดนะเพราะมันเป็นของทหารแล้วก็มันเป็นที่ปล่อยเต่าไม่ปล่อยเต่าเขาเรียกว่าอนุรักษ์พันธุ์เต่าแต่เราสามารถเอาเรือมาจอดอะไรอย่างนี้ได้เนี่ยมีเรือจอดอยู่เนี่ยเรือทัวร์สวยมากเป็นหาดทรายสวยมากเลยเป็นหาดที่สวยเป็นเกาะที่สวยมากก็บอกงี้สมัยก่อนพี่โหน่งผมก็เก้ๆกังๆนะมาแล้วก็ไม่รู้เป็นเขตทหารแล้วก็ให้เข้าหรือเปล่าไงแต่ผมก็เข้าไปทุกทีจนมามีอยู่ครั้งหนึ่งไปปล่อยเต่าแล้วผมก็ถามเขาบอกสามารถเที่ยวได้ไหมได้แต่ว่าอย่าขึ้นหาดเพราะว่าจะมีไข่เต่ามีอะไรอย่างนี้อยู่เดี๋ยวไปทำอะไรขลังมันนะใช่ขลังมันนะแต่ว่ามาเที่ยวมาอะไรเงี้ยมาเล่นน้ำอะไรเงี้ยได้กับน้ำได้ว่ายน้ำได้ใช่ห้ามขึ้นเกาะใช่โอ้ยหาดทรายสวยมากครับสวยมากนี่ยังกับปักใต้เลยนะใช่แถวราชาที่เราวิ่งมาชั่วโมงนิดๆนะใช่ไหมไม่ถึง
ชั่วโมงนิดๆ ใช่ใช่ใช่ ที่ผมบอกไงว่าออกจากพัทยาชั่วโมงนิดๆเนี่ย ครับ มันมีที่ที่สวยขนาดนี้อยู่ ใช่ครับใช่ครับ แล้วมันใกล้กรุงเทพแค่นี้พี่หนุ่มเพราะฉะนั้นคนเล่นเรือเนี่ยได้สัมผัสกับธรรมชาติแบบนี้นะพี่ ใช่ครับสำคัญเรามีสมอหรือเปล่า เราปลูกต่อไปเลยกระแทกกันไม่เป็นไรนะครับ ไม่ใช่เรือผมไม่เป็นไร ตอนนี้แม่ครัวเราจะเปิดครัวแล้วนะครับ นี่ครับสาเหตุที่ทำไมเรือเราถึงไม่วิ่ง สาเหตุที่ทำไมเรือเราถึงไม่วิ่งพี่โหนง กับข้าวอีกแล้วครับกับข้าว ดูข้าวสวยกับข้าวมาม่าไข่อย่างนี้เป็นแผงๆไข่นี่2 แผงนะครับ นี่เราทำกับข้าวด้วยเหรอครับ ใช่ครับ ชะอมอยู่ในกระติก ชะอมด้วยเหรอครับ คุณเก๋ครับครูเซอร์จะหนักเท่าลำนี้ได้เหรอครับหนักกับข้าวใช่ไหมใช่ครับ ทีวี ฮะ นี่เอาจริงแล้วนะ เอาจริงอีกครับ บอกแล้วว่าลำนี้เอาจริงทุกงานครับ มีครับเฮียหลำมาแล้วครับทำกับข้าวครับ ดูกับข้าวครับกับข้าวอะไรกินเนี่ย โอ้ดูกล่องนี้ แล้วแก๊สหมดป่ะเจ๊ เอามาเยอะค่ะ คือแก๊สนี้ระเบิดได้ทั้งลำอะครับเฮียหล ของมือเลยแหละ พี่หน้าเลย ำนี่ครับพี่โหน่งทอดไข่ชะอม ดูนี่พี่แล้วจัดจานอย่างนี้เลยนะ เสิร์ฟ ปลา เสิร์ฟ เห็นไหม นี่ปลาเพียบ ได้ คอหัก ได้แตงกวา โอ้โหยังเลย แตง ไม่ ก ธรรมดา พี่หนูยังไม่ได้แตงกวาแตงกวา แต ไป ง ก่ ก อน วา เอาแตงกวา เดี๋ยวกินทีหลังแตงกวาอ่ะนี่เดี๋ยวแตงกวาตามไปนะกินข้าวเสร็จแล้วก็แตงกวา โอ้โหไข่เจียว ใช่ครับ ฟูไปเลย เอาไว้นี่ มะเขือ มะเขือสักครู่ค่ะ อันพี่โหนง อ๋อนี่เฮียหลำนี่หน่วยจัดจานเหรอครับ ใช่ แกะน้ำพริกอีกผม เนี่ยพี่โหน่งอย่างที่ผมบอกพี่โหน่งแคมปิ้งโดยแท้ใช่ไหมพี่โหน่ง นี่มันเกินแคมป์แล้ว เกินแคมป์แล้ว บ้านบ้านแล้ว มันจะเลี้ยงเป็นงานวัดแล้ว แม่ครัวทอดไข่เราวิ่ง สองเตาไม่ทัน 2 เตาไม่ทันน่ะ เตาไม่ทัน มีแต่มัน มีครับอยู่ในนี้ฮะ นี่ครับแล้วเราก็ปลูกเรือติดกันแบบนี้ แตงกวาอยู่มันเป็นตุ้นๆไปเลยนะคะไม่มีเวลาค่ะ แล้วบรรยากาศในการกินข้าวเราพี่โหน่งดูสวยขนาดไหน นะ วิว วิวหลักล้าน นะครับ กินไข่เจียว กินไข่เจียวเฮ้ยไข่เจียวมีระดับนะ มีชะอม น้ำพริกกะปิด้วย อ่า ปลาทอดด้วยโอ้โห นี่ปลาเราเพิ่งตกขึ้นมาใช่ไหมครับพี่โหน่งเมื่อกี้ปลาเราเพิ่งตกขึ้นมาแล้วครับเมื่อกี้ ดูมันแปลกๆนะ คอมันหักเรียบร้อย มันเหมือนนึ่งมาแล้ว You're beautiful, but you can't see the stars way above. You're like the sun, burning through the dark. You light me up. You're beautiful, but you don't know the half of it, my love. เติมน้ำมันก่อนลงนะครับ เป้ที่บริการเติมน้ำมันย่าน อ๋อสวัสดีครับ นี่จะเป็นบริการทั่วภาคตะวันออก ภาคตะวันออกคือคนไหนเล่นเรืออยากได้น้ำมัน โทรหาเขาเบอร์อะไรครับ เบอร์อะไรครับ ครับเบอร์ 0877444546 ครับผม เปิดหน้าหน่อยรูปรอ ได้ครับพี่ เดี๋ยวหาน้องเต้นะครับ ครับผมยินดีครับผม เขาจะเอาน้ำมันมาส่งให้เราเลยเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องกลัวว่าขับเรือจะไม่มีน้ำมัน เขามีสายเติม สายถึง 170 เมตรครับผม แล้วก็เติมยันเรือยอชต์ได้ด้วย ครับ อ่า ได้หมด อยากจะได้กี่พันลิตรก็ได้ ได้ครับ ได้หมดเลย รถน้ำมันมีครับ อ๋อ ขอบคุณ โอ ครั เค บ นี่เรามาที่สะพานเขาอุตส่าห์แบกมาให้นะครับ
นี่เราสั่งมากี่ลิตรครับเนี่ยพี่อู๊ด 800 800ครับกับเรือทั้งหมดแล้วเหลือกี่ลิตรครับพี่อู๊ด คำนวณผิดเหลือไป เหลือไป200 200 แบกสิครับ แบกสิครับ 200แล้วยัดที่ไหนครับไฮบีดแคทอีกแล้วนะครับดุดันไม่เกรงใจใคร จริงเหรอพี่ โอเค พร้อมไหมลูกเรือครับพร้อมไหมครับดีพร้อมไหม คนพร้อมไหมครับไปนั่งหลังเยอะๆเลยนะครับ ยังไม่พร้อมครับยังไม่พร้อม ไหวไหมครับพี่โหน่ง ต้องรอครับต้องรอไม่เท่าไหร่ครับแค่ แล้วขึ้นใหญ่ด้วยนะครับ ไม่ทันไปไหนเลยครับ แล้วเราคิดว่าวันนี้เราจะเรือเบาลง ใช่ แม่งหนักกว่าเดิมอีกแล้วขึ้นใหญ่กว่าเมื่อวานด้วย นั่นน่ะสิ ตอนนี้เราออกจากอะไรนะ ที่นี่คือระยองรีสอร์ทนะครับของพี่โป๊ะพี่โป๊ะก็เป็นนักเล่นเรืออยู่เหมือนกัน โอ้โหดูขึ้นพี่หนุ่มเย็ดเคเดินทางครับเกาะช้างวันนี้ โอเคครับลองตัวอะไรครับ ช่วยกรุณาไปอยู่ท้ายๆเยอะๆนะครับ เพราะตอนนี้น้ำมัน200 ลิตรนี่นะครับคน3คนได้ไหมพี่หนุ่ม กำลังจะล่วง โอเคครับ คลื่นไม่ธรรมดาจริงครับพี่หนุ่ม ได้ครับใหญ่มากครับ ใหญ่มากนะครับวันนี้ เต็มข้อวันนี้เต็มข้อ รู้กันไปเลย แล้ว นี่เราจะยิงยาวไปก่อนช้างเลยนะ ใช่ผมกำลังคิดว่าถ้าถึงเขาจะเที่ยวนะ แต่เราไม่สมควรเที่ยวนะกับเรือหนักขนาดนี้พี่หนุ่ม มันเข้าลำบากลมเริ่มมันเข้าอาจจะมีปัญหา ผมว่าเราควรยิงไปเกาะช้างก่อนดีกว่า ก็เราไป พี่หนุ่ม เบาที่นู่นดีกว่านี่นะ ฮะ ไปเบาที่เกาะช้างดีกว่า โอเค ได้ครับขึ้นใหญ่มากครับพี่หนุ่ม ใหญ่มากครับ แต่ละลูกเรือล้านกว่าบาทมันไปจะได้ขนาดนี้พี่โดง ถือว่าสูงมาก อ่า ท่องเที่ยวได้นะสบาย ใช่ คลื่นใหญ่ก็ไปกันได้ครับไม่ต้อง แล้วบอกตรงเลยถ้าวิ่งตามเขื่อนตามแม่น้ำอย่างนี้นะพี่โดงนะบอกให้เลยว่า15-16 คนไปได้อะ ได้ครับนี่เราก็คนนี้เราก็เยอะนะคนเรา เยอะ ตอนนี้ผมนั่งนับอ่ะ ตอนนี้คน7 คนนะพี่โดงถังน้ำมันนี่ผมให้อีก3ตอนนี้ก็10 คนไม่รวมของอีก เนี่ยยัดผมของจากห้องน้ำยัดไปในท้องหมดแล้วเนี่ย ในห้องน้ำนี่ไม่ต้องขี้กันแล้วก็ตีแล้วว่า10น่าจะมี15 คนกับทะเลคลื่นใหญ่ ใช่ครับ โอ้โหดู ยิ่งใหญ่แล้วเนี่ย เนี่ยดูเนินลูกนี่ดูเนินโอ้โหตอนนี้ใหญ่มากนะครับดูลูกนี้โอ้โหพี่โดเข้าข้างมาแล้วโอ้โหมี3 เมตรไหมเนี่ยพี่โด3 เมตรกว่าแล้วมั้งเนี่ยกำลังจะหลบเข้าเกาะนี้ก่อนนะครับเกาะหน้านี่โอ้โหดูลูกนู้นดีนะยังไม่โดนเราเฉียงไว้ก่อนนะครับเฉียงไว้ก่อนค่อยๆหลบเข้าหลังเกาะนะครับแต่ละลูกนะครับตอนนี้เกิดปัญหานะครับเรือโดนขึ้นแล้ว ตอนนี้เรือโดนขึ้นใหญ่แล้วตอนนี้เรายังหาสมาชิกเราไม่ครบนะครับเป็นนาเกลือนะครับ จากเรือลูกไปที่เกลือ ใช่ไหมลำแดงไหมลำนู้นลำใหญ่อ่ะขาวสีแดงไหมขาวแดงมันจะนิดเดียวแต่หลังคามันดำนะ โนบาสีขาวอ่ะพี่ เนี่ยนะครับอย่างเงี้ยเขาวิ่งได้เพราะมันตามลมแต่ของเราอ่ะจะวิ่งสวนไปลมมันจะวิ่งยากกว่านี่เรือประมงใหญ่จอดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปผูกตามทุ่นเนี่ยครับเขามีทุ่นให้ผูกด้วย
จริง ๆ แล้วเราไม่ได้มาอบรมหรอกเรามาเที่ยว นี่เขามีทุนให้ผูกดำน้ำเล่น อ๋อเรือประมงนี่ก็แค่มองเรือดำน้ำ เรือดำน้ำนี่มาเที่ยวโดยบังเอิญแค่นี้จิ๊บดูดานดูดานไม่สนใจใครเกาะแรกของเราวันนี้ชื่อเกาะอะไรไม่รู้หลงมานะครับเอาละครับพี่สองคนกลางเต็นท์แล้วนะครับ เริ่มกลางเต็นท์แล้วครับจะตั้งแคมป์กันแล้วนะครับ เริ่มห่อข้าวแล้วแจกไปลำละถังเนี่ยรับรองวิ่งสบายที่ดี ใช่เราต้องแจกน้ำมันไป หน้ามันมากเลยถังละ30หนึ่งโอ้ยมัน200 กรัม แล้วมันไม่ใช่มีแค่ถังน้ำมันแล้วใต้นี้ยังมีอะไรอีกครับพี่โหน่งของอีกเต็มเลยใช่ไหมพี่โหน่ง ถังน้ำแข็งหนึ่งจริงๆเราควรจะต้องวิ่งให้มันหัวยกใช่ไหมอันนี้มันยกไม่ไหว ใหญ่ เครื่องมันยกหัวไม่ไหว ที่แล้ว มันหนักเกิน ที่แล้ว นี่เราต่อกันไปครับเล่นน้ำตรงนี้กันไปก่อนแต่ละลูกแต่ละลูกเขาว่าพวกนี้จะใหญ่กว่านี้อยู่ให้หน่อยใหญ่กว่านี้ก่อนใหญ่กว่านี้อีกครับนี่เราจะรอกันมากเกินไปไหมพี่หน่อย จุดสูงสุดของมันแล้ว ผมว่าเราจะรอกันเยอะไปแล้ว สูงสุดของมันแล้วดีครับมันได้ลองพี่วีเราได้รู้ว่าโอเคพื้น3 เมตรเราก็ยังพอ บอกกระดึ๊บไปได้ กระดึ๊บตามเข้าไปเรือเราก็นิดๆเราได้เอาถังน้ำมันออกจากหัวเรือ ตอนนี้เอาถังน้ำมันออกไปเยอะแล้วนะครับ เพราะเมื่อเช้าเราแบกน้ำมันมาอย่างเยอะ โอ้ถ้าแบกอย่างเมื่อเช้าตาย แต่เหมือนจะใหญ่กว่าเมื่อเช้านะ ไม่แต่ร่องนี้มันก็ใหญ่อยู่แล้ว พี่หนงครับพี่หนงครับขับนิ่มเกินหรือเปล่าครับเนี่ยหลับกันหมดเลยครับ 3 เมตร หลับกันหมดแล้วนะครับพี่หนงครับ ผมว่าใหญ่กว่าวันที่เราไปตกปลาอีกนะ จริงตอนแรกๆนี่เริ่ม นี่เริ่มเบาลงแล้ว People gather round for the light and the blessing. Everybody smiling like they trying to get to heaven. But the lightning rolls in and the thunder roars. The devil's gonna get what he's coming for. ลองดูนะ ลองดูปั่นพี่หนง อ๋อเขาไม่ได้เป็นไฟฟ้า เดี๋ยวระเบิดครับพี่หนง เล่น ลองดูก่อนนะพี่ เล่นเรือเงี้ยพี่หนง ครับ อย่างเราทริปเราเนี่ย ครับ เมื่อวานเราก็เติมที่ไหนนะระยองรีสอร์ท ระยองรีสอร์ท เพราะฉะนั้นทุกที่อ่ะเวลาเราเล่นเรือไปพักนะครับ ครับ เราเช็คก่อนว่าเขาสามารถหาน้ำมันให้เราได้ไหม ควรจะ นะ ถ้า ครับ ทำทริปควรจะต้องมีแหล่งเติมน้ำมันนะ ใช่ครับ เพราะ อย่างเราพัก สำคัญ ทุกที่เนี่ยเดี๋ยวเราไปเกาะกูดกันที่เกาะกูดก็มีน้ำมันให้เราเติมอีก จริง ๆ แทบไม่ต้องสำรองเขาด้วย ใช่ แต่เมื่อวานเราน้ำมันหมดใช่ไหมครับพี่โหนง ครับ กลางทะเล กลาง จ ทะเล ริงๆไม่ได้ถ่ายครับคลื่นมันใหญ่มาก ครับไปไม่ไหวฮะ คืออย่างนี้เดี๋ยวผมอธิบายให้ทำไมน้ำมันทั้งหมด เพราะยิ่งเจอคลื่นเนี่ยยิ่งใช้น้ำมันเยอะเป็นเท่าตัว ใช่ บางลูกมัน 3-4 เมตรเลยนะพี่โหนงเมื่อ ใช่ วาน ครับใช่ครับ มันก็เลยกินน้ำมันเยอะ ซึ่งเราคำนวณไว้ว่าถ้าเกิดเราวิ่งด้วยทะเลเรียบเราว่าน่าจะพอ ใช่ครับ แต่เราก็มาหมดที่หน้าเกาะช้างนี่แหละฮะ แต่ว่าเพราะว่ามันต้องเร่งต้องชูต้องชันต้องเขาเรียกว่าไล่รอบตาม รู้สึกแซกดอร์ลำพี่อู๊ดก็ ครับ หมด หมดเหมือนกันนะส่วนใหญ่ก็หมด ก่อนถึง ครับครับ เพราะจริงๆด้วยตามทฤษฎีแล้วน้ำมันยังไงพออยู่แล้ววิ่งทั้งวัน ใช่ นะครับ ใช่ครับ แต่เจอขึ้นต้องเผื่อน้ำมันไว้ด้วย ใช่ครับ แต่ว่า แล้ววันนี้เราจะสำรองไหมครับพี่โหนง ควรจะ เอาอีกแล้วเหรอครับพี่โหนง วันนี้ลมตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว แต่ตอนนี้นี่เบาลงนะผมไม่รู้ทำไมเบาลง แต่เมื่อกี้นี่ยังแรงอยู่เลยนะ นี่เบาลง เราจะไปไหนนะพี่วันนี้ไปไหน เราจะ เกาะกูด ไปเกาะกูดครับทั้งหมดนี่ โอเค เดี๋ยวเราจะไล่เติมน้ำมันทุกลำนะครับน้ำมันหมดทุกล
ครับไม่เหลือฮะ สั่งไป1,000 ลิตรนะครับ โอ้โหหมดนี่นะ1,000 ลิตรเลย หมดนี่1,000 ลิตรครับ ไม่รู้ลำละเท่าไหร่ครับ ก็ลำ ค่า ละ น้ำมัน 100 ไม่ต้องคุยนะฮะค่าน้ำมัน ค่าน้ำมันไม่ต้องคุย เอาหน้าเรือแพงกว่าน้ำมัน ครับ แต่ผมเมื่อกี้ผมแวบๆนะพี่หนงผม ครับ เผลอไปเห็นไฮบริดแคทโดนก๊อปแล้วพี่หนง จริงว่าที่ไหนที่ไหน นี่นะครับอยู่ตรงนู้นไปดูกันดีกว่าเดินไปดูกัน ทางไหนพี่ เอาอันนี้ นั่นไงนั่นไง นี่เรามาดูตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ล่ม นั่นไงฮะเขาก็ทำฮอที่ 3 ไว้สำหรับติดเครื่องเดียวพี่เว ๆนี่ดูเขามีฮอกลางใช่ไหมพี่ห ใช่ นง ครับเพราะว่าจะทำให้สามารถติดได้เครื่องเดียวที่เรือที่เป็นแคทนะปกติถ้าเรือพวกนี้ก็ต้องติด 2 เครื่อง ซ้ายขวา แต่เขาเป็นเรือใบเล็กๆเนี่ยเขาก็ประหยัดเพราะเขาไม่ได้ใช้ อันนี้เรือใบเหรอไม่ใช่เรือใบ เขาไม่ใช่เรือใบนะ ไม่ใช่ แต่สไตล์เรือใบ อ่า แต่เขาเพื่อจะใช้เครื่องเดียวได้ประหยัดเหมือนกันครับ อ่าฮะ เนี่ยเขาคงไม่ได้วิ่งเร็วคงเที่ยวแถวๆในอ่าวนี่แหละมั้งฮะ ใช่แต่ตอนนี้ไม่มีเครื่องแล้วนะ ใส่จะปลดระวัง ใช่ไหม ไม่เหลือแล้วอะ ปลดออกหมดแล้ว ปลดออกหมดแล้วฮะ นี่ตาอุ๊ดเห็นตาอุ๊ดซื้อนะเนี่ย จริงนะมีที่นั่งพร้อมแล้ว ใช่ มีที่ขับด้วยป้อมขับก็มีแล้วหลังคา อ่าฮะ พร้อมมุงใหม่ ใครสนใจ ช้ได้เลย นะครับสลักเพชร ครับ มาติดต่อเอา มาติดต่อเอา ที่เขาหากันนะพี่ตอนนี้ที่ อ่า เก็ตหากันนะ พี่มีแคทไซส์นี้ไหม ใช่ เขาจะไปรับทัวร์ไม่ไกลเนี่ยมาดูได้แล้วเนี่ยติดได้ 2 เครื่องก็ได้นะเห็นไหม นี่ดูดีๆผมซูมอีกหน่อยไม่รู้ซูมได้หรือเปล่านะครับ อืม มันมีห้องนอนพี่โหน่ง มีห้องลงไปได้แล้ว มี ก็ ห้องอยู่ข้างๆ เอาไป นี่ ตกแต่งเพิ่มจบเลยนะมา อ่าม มาคุยราคาเขา ไม่รู้เขาจะขายหรือเปล่านะ กลัวเขา เนี่ย จะ มี ไขาย 2 ห้องนอนนะครับ ก็สว แล้ว ย ก็ นะทรง วาง สวยนะ วางเครื่องกลางนะพี่โหน่งนะ แล้วทำหลังคาพร้อมเนี่ยมีผมจำได้ว่ามีคนตามหาทรงแบบนี้อยู่ เขาบอกเขาไม่เอาอะไรเลยข้างบนไม่เอาเลยเสาเสือเอาหลังคาพอเลยว่างั้น ฮะ เขาจะไปตกแต่งอะไรของเขาเองเลยมีบาร์เบอร์อะไรของเขาเอง แล้ว ได้ นี่ เลย นะ ผมบอกให้นะ วางเครื่องไฟฟ้าได้นะ เอาแจ๋วเลยนะ วางเครื่องไฟฟ้าได้นะแบบนี้ สุด แต่สำหรับเครื่องเดียวนะพี่โหน่ง ครับ อย่าง Hybrid Cat เนี่ย ครับ ผมรู้อยู่อย่างเมื่อวาน คือเราลองกันมา 150 เนี่ย ครับ ทุกทีบอกว่าพอ ครับ คือจริงๆแล้วมันวิ่งพอแต่พอเจอคลื่นเนี่ย ครับ ผมมีความรู้สึก อันนี้เราคุยกันตรงๆนะครับ ครับ ทอร์กมันน้อยไปนิดนึง น้อยไปนิดนึงฮะเบาไป นะเวลาจะเร่งเครื่อง ครับ เพื่อจะดัน ใช่ สู้คลื่นเนี่ย ครับ มันน้อยไปนิดนึงมัน คือ ช้า มันไม่ มันไม่ติดมือเอา ไม่ งี้ ทันใจ มันไม่ทันใจ ก็อย่าลืมว่าเมื่อวานเราฟูลโหลดเลยนะคน อ่า 7 คน อ่า นะฮะน้ำมันพอสมควรเลยละแต่ ใช่ สัมภาระอีกเสื้อผ้ากระเป๋านู่นนี่นั่น กระป๋องเบียร์นี่ เพียบก็ น้ำแข็ง 4 ใบ ทั้ง คื จื อ ด แน่นมากแน่นมากก็ต้องยอมรับว่ามันหนัก อืม เพราะฉะนั้นเครื่อง 150 ผมก็ว่าเบาไปนิดนึง เบาไปนิดนึง เออ คือวิ่งไม่มีคลื่นเนี่ย ครับ สบาย สบาย แต่พอ ฟูลโหลด เจอ ก็ คลื่น สบาย ต้องบอกว่าเจอคลื่นใหญ่ด้วย ใช่ ถ้าคลื่นธรรมดาก็ไม่เป็นไร ใช่ พอเจอคลื่นใหญ่แล้วเราต้องการกำลังทอร์กที่มันมาแรงๆเร็ว ขึ้นเมตรหนึ่งเฉยๆ แต่เมื่อวานเราเจอหนักจริงฮะประมาณ อ่าฮะ 3 เมตรได้ผมว่า อืม ครับถ้าสัก 200กำลังสวยนะผมว่า 200 น่าจะกำลังสวย ใช่ครับใช่ครับสำหรับไฮบริดนะ อ่า ผมว่า 200 แต่ กำลังสวย มันยังมีอีกตัวหนึ่ง ครับ ที่พี่หน่งกำลังจะทำ ครับ คือต้องคุยอย่างนี้ลำใหม่ของพี่หน่งเนี่ย ครับ 27 ใช่ไหม 27 ครับ ท้องนี่คือท้องไฮบริดแคทเล 27 ย ไฮบริดแคทแต่ เพียงแต่ เป็น ไป เรื เสริ อ ม ตก ข้างหน้า ปลาเป็นเรือตกปลา อ่า คน ข้างใน ถาม ก็ กันเยอะพี่วีเขาบอก เขา ว่า อยากตกปลา เขาเป็นพวกนักตกปลาเลยเขาต้องการทรงนี้เลย แบบทรงอย่างนี้เลย อ่า เขาก็รีเควสมาเยอะเพราะว่าไฮบริดเนี่ยเขาก็บอกว่ามันจะอย่างนั้นอย่างนี้คือมันไม่ใช่ทรงตกปลาไง ใช่ มันเป็นทรงท่องเที่ยวเพราะฉะนั้น เราจะแยกกันให้ออกว่านักตกปลากับคนท่องเที่ยวเขาใช้เรือคนละประเภทกัน คือ แล้วนักตกปลาก็รีเควสว่าเขาก็อยากสัมผัสแคท อ่า แต่ทำยังไงให้มันเครื่องเดียวได้ ทำยังไงพี่โหน่งก็ไปตีโจทย์กันนะฮะ เดี๋ยวผมอธิบายสำหรับคน ครับ ที่ไม่ได้ตกปลาหรือคนที่ยังไม่ได้เล่นเรืออย่างนี้ ครับครับ เรือเนี่ยมันจะแยกประเภทออกไปเลยนะ ใช่ พี่โห ครั น่ บ ง ใช่ครับ คนตกปลาเนี่ยเขาต้องการพื้นที่รอบๆเยอะ ครับ เพื่อจะให้ยืนให้เดิน ใช่ครับ ไปได้รอบๆ ใช่ครับ แต่ไฮบริดแคทตัวนี้ ครับ มันไม่สำหรับยืนข้าง ไม่ได้เขาเรียกเซนเตอร์คอนโทรล ๆ ไม่ใช่ มันไม่ใช่เซนเตอร์ สปอร์ตครับ เป็นสปอร์ตมันจะเดินตรงกลาง ใช่ครับ มันจะตกปลาลำบาก ลำบาก คือมันจะตกก็คือไม่หัวก็ท้าย มันติดนู่นติดหลังคาติดอะไรของเขาก็แก๊กเขามันจะไม่ได้แต่เรือตกปลาเขาเรียกว่าเซนเตอร์คอนโทรลเขาสามารถเดินรอบ เดิน ป้อม ได้รอบ ได้นะฮะ อ่า แล้วก็หัวลักษณะเป็นออฟชอร์ อ่า ใช่ไหม มันจะ ซึ่ง ย อก อฟชอร์ สูง จะยกสูงออฟชอร์มันมีออฟชอร์กับอินชอร์ อ่า หรือในอ่าวนอกอ่าวอะไรเงี้ย อย่าง เขาก็จะ เงี้ อย ยาก inshore ได้อย่างเงี้ยอินชอร์ อ่า แต่นักระบายอยากออฟชอร์อยากออกไปไกลๆมันก็เลย อ่าฮะ ก็เลยเป็นที่มาของต้องทำไฮบริดที่มันเป็นออฟชอร์ คือ ครับ หัวมันจะไม่มี
ไอ้ที่ยืนอย่างของเรานี้ ครับ นะครับ อันนี้ขึ้นลงสะดวกออฟชอร์ อ่า ก็เสียอย่างหนึ่งขึ้นลงยากเพราะหัวมันสูงเลยขึ้นลงลำบากเวลาไปจอดก็ต้องขึ้นท้ายอย่างเดียว อ่า นะฮะลงท้ายอย่างเดียวหัวลงไม่ได้ ไอ้อย่าง โดนบาด ลำเนี้ย ขา คือมันขึ้นลงหัวท้ายได้เลย อันนี้เดินไป นะครับ ไหนได้ แล้วก็เสียบหาดลงหาดอย่างนี้ได้ ได้เลยออฟชอร์ทำไม่ได้นะออฟชอร์ต้องถอยหลังเข้าอย่างเดียว อ่า ถอยหลัง แล้ว เข้า ก็ อย่างเดียว สำหรับผมจะพูดอย่างนี้นะพี่หน่ง ครับ ไอออฟชอร์27ที่พี่หน่งทำเนี่ย ครั มั บ นไม่ได้ต้องพูดว่ามันเหมาะกับทะเลอย่างเดียว เหมาะกับทะเลเลยฮะผ อ่าม ว่า ถ้าเอาไปวิ่งเขื่อนเนี่ยมันจะดูแปลกๆนะ มัน พี่หน่ง จะแบบมันเกินลิมิตของ ถูก นี่ไป จะเอา ของขื่นนะ 27 ฟุตพี่หน่งไปตีชะโดอย่างเงี้ย อย่างนั้นก็ลำบากครับ มันจะลำบาก จะดึงไอ้ชะโดขึ้นมายังไงมันสูง สูงไปยิดเลยนะครับ ครับ เพราะฉะนั้นที่ผมบอกว่ามันแตกต่างกันคือคนที่ต้องการทะเลล้วน ใช่ครับ นะครับ ใช่ครับ ตกปลาแล้วก็ ใช่ครับ คือไม่ต้องการอะไรกูต้องวางกระติกน้ำแข็งเยอะๆไป ใช่ ขน ครับ ปลาเย ใช่ อะ ครับ ๆก็ต้องเป็นอย่างนั้น ซึ่งกลุ่มใหญ่เขาก็จะเรียกเรือพวกนี้ว่า work boat อะเรือใช้งานอะ ทุกคนที่เคยถามว่าทำไม ครับ ถึงเรียกว่าไฮบิดแคท ครับ ลำนี้มันคืออย่างนี้ ใช่ครับใช่ครับ ก็คือไม่ว่าคุณจะไปเขื่อนเล่น ใช่ ไปเขื่อนไปตกปลาชะโด ใช่ ไปตกปลาตามเขื่อนไปเล่นน้ำ ครับ หรือจะวิ่งทะเล ซึ่ง ครับ เจอคลื่นมันก็เจอได้ คือเราพิสูจน์มาแล้ว อันนี้ อ่า อันนี้ขับมาเองเลยพี่วีจัดมาแล้ว อ่า รู้เลยว่าใครคนถามว่าออกทะเลได้ไหมผมว่าสบายมาก ถ้าผ่านในชุดเมื่อวานไปแล้วนะ อ่าฮะ 3 เมตรนั้นไปได้นะ ไปไหนก็ได้ครับไอบิดเนี่ย ไอบิดแคทเนี่ย เดี๋ยวผมบอกก่อน ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่สลักเพชรรีสอร์ท ครับครับ ซึ่งเป็นที่จริง ๆ แล้วถ้าคนติดตามคลิปนะครับ ผม ครับ มาพักที่นี่บ่อยมาก ครับสวยมากพี่วี อาหารอร่อย เยี่ยมเลย แต่ว่าตอนนี้ครับพี่หนง ครับ ที่สลักเพชรมีกะปิอร่อยพี่หนง แล้วฮะ ผมเคยซื้อกลับไปกิน ม คือกะปิที่เนี่ยเขาทำเอง ครับ นะครับ ใช้กุ้งมาจากที่เนี่ย ใช่ เอามาทำที่นี่ ใช่ครับ นะครับ แล้วก็ ครับ คือใครอยากได้เนี่ย อืม สามารถโทรมาสั่ง อ่า แล้วเขาก็ส่งไปให้ที่บ้านได้ โอ้เขาเรียกว่าขายออนไลน์นะ อืม พอกะปิอร่อยผมนึกถึงอันนี้ขึ้นมาพี่หนง อะไรครับ ข้าวคลุกกะปิ นั่นไงเห็นไหมหอมๆนะ อ่า ถ้ากะปิ เดี๋ยว ดีๆมันจะอร่อยนะ ใช่ครับ ครับ แต่วันนี้เครื่องมันเยอะไปหน่อยพี่หนง อ่า ข้าวคลุกกะปิจะให้ครบเครื่อง เอางี้ดีกว่า เดี๋ยว ผมทำข้าวคลุกกะปิให้สมาชิก 20 กว่าคนกิน เที่ยงใช่ไหม อ่า เที่ยง อ่า อือฮะ เอางี้ถ้าใครอยากรู้สูตรข้าวคลุกกะปิอร่อย อ่า ๆติดตามนะครับ ฮะ เดี๋ยวเข้าครัวกัน เข้าครัวนี่เลยเหรอ เอาครัวเขาเลยเดี๋ยวเรา เอา เดี๋ยวผมจะไล่แม่ครัวเขาออกพี่หนง เอาเอง อ่าเราจะไล่แม่ครัวเขาออกแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปท เอาเยี่ยมเลยครับ ำแล้วเดี๋ยวเราก็กินเสร็จแล้วเราค่อยไปเกาะกูดกัน เยี่ยมครับ นะครับ วันนี้เราจะออกเดินทางเที่ยง เอาสักเที่ยงๆเราทำข้าวคลุกกะปิก่อน ทานกันก่อนเลยไหม อ่า ค่อยออก ได้ หรือว่าไงเนาะ แล้วก็ 10 โมงทานเลย แวะเกาะเดี๋ยวเราดูนะครับว่า เออ จากเกาะช้างวิ่งไปพักที่เกาะกูดอีกทีเราจะผ่านเกาะอะไรบ้าง โอเค สวยแค่ไหน สวยแค่ไหนไปดู นะครับ เราจะพาไปเที่ยวเกาะกันด้วย ครับ ไปเข้าครัวครับ ครับ ของทั้งหมดนะครับที่จะมีก็คือหมูหวานเดี๋ยวเราเอามานะครับ แล้วก็ข้าว อันนี้เราก็จะมีกุ้งแห้ง กุ้งแห้งนี่ต้องเดี๋ยวเราเอาไปทอดใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ อืม แล้วก็กระเทียมน้ำตาลซีอิ๊วเป็นเครื่องปรุงที่จะใช้เป็นน้ำคลุกกะปิ อ่า นะ นอกนั้นก็คือเป็นเครื่องเคียงทั้งหมดที่จะหั่นก็หอมแดงมะนาว อ่า มะม่วงถั่วฝักยาว แตงกวา มะม่วงขาดไม่ได้เหมือนกัน ถูกต้อง แล้วก็คุณเชียง ถูกต้อง เดี๋ยวเรามาทำน้ำกันก่อน ที่สำคัญคือกะปิเกาะช้าง อืม อันนี้หมูหวานที่เราท อ่า ำมันใช้เวลาในการเคี่ยวนิดหน่อย เคี่ยวนาน เลยทำมาแล้ว หมูหวานนี่ปรุงยังไงบ้าง หมูหวานก็คือมีหัวหอมแดงโขลกละเอียดนะคะแล้วเสร็จแล้วเอามาผัดในกระทะให้หอม แล้วก็ใส่หมู3ชั้นเข้าไป เสร็จแล้วก็ผัด พอได้สุกเข้าที่นิดๆหน่อยๆเสร็จแล้วก็ใส่น้ำตาลปี๊บหรือน้ำตาลปึกอะค่ะนั่นแหละเคี่ยวเข้าไปแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวแล้วก็เติมน้ำเข้าไปเคี่ยวให้มันงวดแล้วก็จะออกมาแบบเนี้ยแต่ใช้เวลานิดนึงประมาณ30 นาทีได้ที่เก๋ทำใช้ไฟอ่อนไปเรื่อยๆ มีแค่นี้เองหอม แค่นี้ กับซีอิ๊ว หอมซี น้ำ อิ๊ ตาว ล น้ำตาลใช่ ใส่ซีอิ๊วดำนิดหน่อย อ่า อันนี้มะม่วงเราจะไม่ใช่แบบไอ้ถากๆก็ได้ หรือจะใช้แบบถากๆก็ได้หรือ ก็คือเหมือน สับ มะละกอว่ากันเถอะ ใช่ก็สับแบบมะละกอแบบเนี้ยง่ายๆแบบเนี้ยเนี่ยสับเป็นชิ้นๆแล้วก็ทาออกมาแค่เนี้ยแต่อันนี้มันออกจะสุกไปนิดนึงนะคะ ไม่เป็นไรทานได้เพราะเรามีมะนาว เครื่องเคียงก็จะไปยิดเดี๋ยวเราต้องเอาไอ้นี่ไปทอด นี่กุนเชียง ใช่ อันนี้เราจะมาทำที่คลุกข้าวนะครับ ไอ้น้ำกะปิน้ำกะปิ ใช่ อันนี้ไข่เจียวมาแล้วนี่พี่นะ อ่ะอันนี้เพื่อความเร็ว ขอชิม รบกว กะ น ปิหน่อยนะว่าเค็มป่ะ รบกวนน้องช่วยเอากุนเชียงทอดให้ผมหน่อยได้ไหมครับ ทอดกุนเชียงเลยค่ะ หั่นก่อนดีๆแหละอร่อย คือเราต้องรีบนะครับ เพราะว่าคนเรากินอยู่20 กว่าคนนะครับ เอาหมดเลยแล้วกัน เอาหมดเลย เดี๋ยว แล้วก็ใส่น้ำ ใช่
เราจะรู้ได้ไงว่าล้างขนาดไหน กะ ถ้าแฉะไปก็ใส่กะปิเพิ่มว่างั้น ใช่ ไม่ แต่ต้องชิมกะปิด้วยว่ากะปิมันมีความเค็มหรือเปล่านะโอเคเก๋จะได้ใส่น้ำตาลในนั้นน้อย อันนี้คือต้องละลายให้หมดนะ ละลายให้หมดเพราะว่ามันถ้าไม่ละลายมันก็จะเป็นก้อนผัดแบบแห้งๆแต่อันนี้เราจะเอาผัดแบบมันมีน้ำหน่อย อืม แล้วน้ำผัดเนี่ยถ้าสมมติผัดปรุงรสเสร็จแล้วเนี่ยสามารถเก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้ได้ อ๋อคือเอาไปทำมื้ออื่นได้อีก ถูกเก็บเอาไว้หมดเพราะว่าเราจะเอามาคลุกข้าวเราก็ตักข้าวมาเป็นทัพพีเสร็จแล้วมาผสมจานสักช้อนชาหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย อ่า ช้อนโต๊ะหนึ่ง อ่า แล้วเอามาคลุกก็กินได้แล้วใส่น้ำมัน กระเทียมลงก่อนเลยผัด กระ ให้ เทียม หอ ล ม งก่อนผัดให้หอมให้เจียวให้เหลืองอันนี้เป็นการทอดกุนเชียงแล้วนะคะ ใช่ไหมคะทอดกุนเชียง ทอดกุนเชียงด้วยน้ำ โอ้ไฟแรงเริ่มเหลืองแล้ว เริ่มเหลืองแล้วครับ เราก็คนไปเรื่อยๆให้งวด เรื่อยๆให้งวดชิม แล้วก็ชิม ใครชอบหวานใส่หวานเข้าไปเยอะๆนะครับ มันต้องหวานอม เค็มใช่ไหม อมเค็มถูกต้อง นู่น อันนู้นก็เป็น ทอดกุนเชียงค่ะ กุนเชียงทอดด้วยน้ำนะครับ รอน้ำเดือดแล้วก็ใส่กุนเชียงเข้าไป โอเคค่ะ สุกแล้วพี่วิมาดู มาสันเด็ดน้ำแวบอันนี้คือทอดกินกับข้าวต้มก็ได้ใช่ไหมก็ทอดแบบนี้เหมือนกัน เป็นบางท่าน ก็ทอดน้ำมัน ทอด เอามาต้มก่อนแล้วก็ไปทอดอีกทีมันจะแห้ง อ๋อ แต่อันนี้มันจะออกมาแบบนุ่ม อืม ๆมันจะออกนุ่ม ถ้ามุดทอดกับน้ำมันบางทีมันแข็งเนาะ ใช่ค่ะใช่มันจะออกแข็ง อ่า อันนี้จะออกนุ่ม อันนี้เทคนิคร้านอาหารด้วยนะครับ คนไหนชอบกินกุนเชียง โอเคจบ เรามาดูน้ำมันกันต่อ เรามาดูน้ำไอ้นี่กันต่อนะครับ น้ำปรุง เสร็จแล้วเคี่ยวเสร็จแล้ว อันนี้คือเคี่ยวเสร็จแล้ว เดี๋ยวก็ปิดเตาแล้วก็พักเอาไว้เลย โอเค เรามาทำการคลุกข้าวกัน ก็เตรียมข้าวสวย แล้วก็มีน้ำกะปิตัก ที่เราทำเมื่อกี้นะครับ ที่เาทำเมื่อกี้โรยไปโรยเข้าไป เนี่ย ใครชอบกลิ่นเยอะก็โรยเยอะใช่ ใช่ ไหม แล้วเราก็คลุกน้อยๆก่อน เพราะว่าเรา ถ้ายังไม่เคยทำให้ค่อยๆคลุก ใช่ ค่อยๆเติม ใช่ค่อยๆเติมไปอย่างเงี้ย แล้วก็ เพราะเรา ชิมไปหน่อย เราก็ชิมเติมเสร็จแล้วเราก็คลุกเสร็จแล้วเราก็ชิมบางคนชอบเค็มมาก ก็ใส่มากเพราะกะปิมันมีความเค็มอยู่แล้ว มันไม่ยากใช่ไหมเพราะมันที่จะต้องปรุงรสจริง ๆ มีแค่กะปิ กะปิกับหมูหวานจบ อ่า ถ้ากะปิอร่อยกะปิดีเอามาทำเครื่องคลุกกะปิ แล้วก็หมูหวานทำให้รสชาติเข้มข้น อร่อยก็ใช้ได้เลย เพราะว่าทุกอย่างที่มีอยู่เนี่ย ใช่ มันไม่ต้องการ ก็ห มันไม่ต้องมีปรุงอะไรเลยนะ ถูกต้องค่ะข้าวหอมข้าวคลุกกะปิเดี๋ยวนะ มีไข่นี่ไข่ มีไข่เจียว ซึ่งไม่ยากนะครับ ไข่เจียวคงทำกันเป็นทุกคน ใช่ขอชิมก่อนนะครับ เดี๋ยวมีทอดกุ้งด้วยนะ เดี๋ยวคุณเอาไปทอด เพิ่มอีก ยังไม่พอใช่ไหม ยังไม่พอ ก็ดูแล้วยังขาวๆอยู่เลย ใช่ก็คือเราไม่อยากจะใส่ทีเดียวเยอะเพราะว่าเราสมมุติเรา กลัวจะ สมมุติ เค็ม เรา ไป กินข้าวแค่นี้ใช่สมมุติเรากินข้าวแค่นี้ได้แล้วจบ โอเค ดูสีข้าวหน่อยนี่เดี๋ยวเรา ประ จะ มาณเนี้ย ทำการคลุกแบบหม้อใหญ่นะครับ ประมาณนี้ มันก็จะไอ้นี่ละ เมื่อเขาทอดแล้วหอมเลยนะ ใช่ ได้กลิ่นขึ้นมาเลย ต้องดูขนาดไหนถึงกำลังดี น่าจะเกือบได้แล้วมั้ง เหลือน้ำตาลแบบน้ำตาล นิด ลายน้ำตาลทองแบบนั้นอ่ะเพราะเดี๋ยวเอาขึ้นมาใส่ ขึ้นมามันก็สุก ทายเย็น ทายเย็นมันจะร้อนความร้อนของมันจะรับเองอีกทีนึง รู้สึกจะทอดไม่นานนะครับ ทอดนิดเดียว หอมจังเลยอ่ะ หอมมากเลยอ่ะ ห นี่ อมแบบ ตักใส่มาที่ผักให้ดู หอมมากเลย หอมสุด มาจัดจานนะครับ จริงๆแล้วเวลากินที่บ้านเองนะ อยากใส่อะไรก็ใส่เข้าไป ๆ นะ ใช่ ต่อด้วยกุ้งแห้งที่เพิ่งทอดมา หอม หอ มาก มมาก หอมจริงๆอ่ะ
อ้าวเฮ้ยวางเร็วๆเข้าเถอะ จะกิน หอมไข่ขอไข่ขอไข่ อืม ขอไข่ขอไข่มันหนักเครื่องข้างๆเนาะ อืม แล้วก็หมูหวานค่ะของตรงนี้นี่นะคะพริกแห้งขอมือปึ๊บมือล้างแล้วผักชี โอเคจบเรียบร้อยกับข้าวคลุกกะปิเกาะช้าง ที่สลักเพชรนะครับ อันนี้ยี่ห้อคือยี่ห้อสลักเพชรเลยใช่ไหมใช่ที่ดูแล้วสามารถโทรสั่งซื้อมีบริการส่งถึงหน้าบ้าน เขาส่งถึงบ้านนะ ใช่ใช่ เดี๋ยวผมให้เบอร์เอาไว้ โอเค ไปเกาะไหวนะครับ เดี๋ยวรอไอ้นี่ก่อนดิรอลงก่อน หนูดีครับ หนูดีจะรอลมอีกแล้วเหรอครับ นะ จะรอลมอีกแล้วเหรอครับ ไม่ใช่หนูดีรอขึ้น เดี๋ยวนะพี่อุ๊ดตอนนั้นยังไงนะพี่อุ๊ดมีโควิด ไม่มีใครเห็นหน้า ใช่ นี่ดูความสวยนะครับ นี่ดูแต่กูจะบอกเลยนะ เพราะว่ายิ่งนับวันยิ่งบ้าขึ้นทุกวัน ไม่มึงมาเรือหรือมึงจะปีนเขาเนี่ย ก็กระเป๋าใบเดียวไงโอ้โหมากันยาวขนาดนี้คนอื่นเขาหลายใบนะ มาจากที่เราบอกกันนะ คนขายเรือทำไมมันต้องขาวอวบทุกคนเลย สังเกตดู ก็คือ นะครั เขา บ ก็คัดมาแล้วไง อ๋อ นี่คัดแล้ว ตัว คัด เต็ ได้ ง ตัวตึง ตัวแม่ อ๋อ นี่ของคัด เอางี้ คือเมื่อวานขึ้น 3-4 เมตรเงี้ย หนูดีฉี่ยังไงครับ โอ้โห เกาะลาวไงนะเกาะลาวไงถ้า วิธี เกาะลาว เราลองทำท่าให้ดูหน่อยครับ ไม่เราจะบอกว่าคือพอคลื่นมันมาเนี่ย อ่า พี่อู๊ดแกนำอย่างเดียวเลย อ่า ไม่มีแวะ อ่า พอไม่มีแวะปุ๊บพวกเราก็คือจอดไม่ได้ พอจอดไม่ได้ปุ๊บ ปวด นั่ง ฉี่ เลย นั่งกับพื้น นั่งกับพื้นเลย อะไรยังไงกางเกงครับ ปล่อยเลย ปล่อยทับกางเกงไปเลย ไปเลย อ่า เพราะไงเมื่อวานเปียกทั้งตัว อันเนี้ยแม่ไม่อยากจะเข้าเรื่อง อย่า มันเป็นวิธีฉี่ที่ถูกต้อง นี่เรา อ่า เราเบาะเราล็อกตัวไว้เลย นี่วิธีเยี่ยวบนเรือที่ถูกต้อง เออ ระดับเทพเขาเยี่ยวกันอย่างนี้ เยี่ยวกันแบบนี้ อ่า มันเลือกไม่ได้เลยโอ้โหเรายิงกันยาวมากค่ะ เรายิงกันหลายชั่วโมงมาก 4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมง ใช่น่าจะมี จากระยองซึ่งปกติจริง ๆ แล้ว 3 ชั่วโมงก็ถึง ใช่แต่เมื่อวานคลื่นเยอะลมแรง อ่า ก็ต้องวิ่งกันสวนคลื่นสวนลมกันไปอ้วนไปทั้งตัวแต่มันมาก ได้บ่นว่าคลื่นใหญ่ๆของสุโขทัยก็เป็นไงนี้ได้เจอแล้ว อ่ะ เพราะถ้าไม่มีคลื่นไม่หนุกเลย อ่า นะแต่เมื่อวานก็หนุกไป แม็กดอไปได้หมด ไปได้หมดค่ะทะเลแม่น้ำส แล้ว บาย ผม มาก ขอถามนิดนึงครับหนูดีแซกดอเนี่ยออกเวอร์ชั่นใหม่ใช่ไหมครับ เป็นเรือแบดนะครับไม่มีหลังคา ไม่ใช่ ไม่ใช่ใช่ไหม ไม่ใช่ อันนี้คือคลื่นมันแรงมากนะคะ คืออยากจะบอกว่าไม่ใช่เรือไม่ดีนะ คือรีเวทมันหลุด รีเวทรูด ใช่ เท่านั้นเอง ก็เนี่ยค่ะ วันนี้ ตา เปิ อู ด ด ป เลย ระทุ ถ น อด ไป ออกเปิดประทุน รับรองว่าดำแน่ตาอูดไม่เหลือนะครับไม่เหลือไปเราเกาะแรกเราไปเกาะหวายกันก่อนดีกว่า ได้ อยากไปดูอะไรนะ ช้างใต้น้ำ อ๋อช้างใต้น้ำ อันนี้ช้างบนน้ำ ไม่มีโอ้โหลูกช้างน่ารักแบบนี้มาบอกช้าง แล้วเราไปดูช้างใต้น้ำ ไป ได้ เดินทางดีกว่าค ไป รับ ดีก ผ ว่าม ค่ะ